ส่งงานนะครับตัวนี้โปรเจกต์เครื่องแจ้งเตือนน้ำท่วมนะครับ เครื่องแจ้งเตือนน้ำท่วมนะครับพร้อมระบบแจ้งเตือนผ่านไฟนะครับแจ้งเตือนผ่านไฟมีสัญญาณเสียงแล้วก็จะไปแจ้งเตือนที่ตัวไลน์ที่เราเชื่อมต่อไว้ด้วยนะครับทำงานผ่านจับระดับน้ำผ่านเซ็นเซอร์อุลตราโซนิกตัวนี้นะครับตัวนี้จะจับได้3ระดับนะครับก็คือ30เซนตั้งแต่30เซนลงมานะครับ30เซน20เซน10เซนนะครับก็จะแจ้งเตือนนะครับแล้วก็10เซนสุดท้ายเนี่ยก็จะมีตัวสัญญาณแจ้งไฟสัญญาณไฟแจ้งเตือนแล้วก็มีเสียงออดดังนะครับตัววงจรบรรจุอยู่ในตัวกล่องพลาสติกนะครับตัวนี้ขนาด15 คูณ 15 เซนนะครับประมาณนั้นด้านในจะเป็นวงจรESP 8266นะครับดีเลย์1ตัวในการตัดต่อการทำงานของตัวออดสัญญาณไฟนะครับแล้วก็สเต็ปดาวแปลงไฟจาก12โวลต์เป็น5โวลต์นะครับ5โวลต์เลี้ยงวงจรทั้งหมดส่วน12โวลต์จะมาเลี้ยงที่ตัวออดนะครับตัวออดใช้12โวลต์นะครับก็ประมาณนี้แล้วก็เซ็นเซอร์ต่อสายออกมาจากกล่องนะครับผ่านตัวเทอร์มินอลนะครับก็ขันเข้าขันออกได้นะครับแต่ว่าถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับถ้าจะเปลี่ยนหรือจะขันออกยังไงนะครับถ้าต่อผิดเดี๋ยวเซ็นเซอร์มันจะไหม้เอานะครับมีแจ็ค DC ให้นะครับที่ด้านข้าง DC 12 โวลต์นะครับผมจะให้ตัวอะแดปเตอร์ไปด้วยนะครับอะแดปเตอร์ด้านหนึ่งเสียบปลั๊กไฟบ้านอีกด้านหนึ่งก็เอามาเสียบที่ตัวกล่องได้เลยนะครับเป็นแบบนี้โอเคอันนี้เชื่อมต่อไลน์เชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองเสียบการทำงานเครื่องทำงานหรือเปล่าให้ดูที่ไลน์ได้เลยนะครับถ้าเครื่องเขาเชื่อมต่อจะมีไลน์เด้งเข้าอันนี้คือไลน์ของตัวกล่องแจ้งเตือนมาที่ไลน์ของที่เราเชื่อมต่อไว้นะครับในกลุ่มนั่นเองนะครับก็จะแจ้งเตือนอันแรกนะครับเครื่องมันเป็นไลน์ชื่อไลน์นะครับเครื่องเตือนระดับน้ำนะครับมันจะสติกเกอร์ตัวแรกเนี่ยก็จะเขียนข้อความว่าเครื่องเริ่มทำงานนะครับเสียบไฟครั้งแรกมันจะแจ้งเตือนไลน์ไปเลย1ครั้งนะครับว่าเครื่องเริ่มทำงานแล้วก็ตัวที่2มันจะเริ่มจับเซนเซอร์จะเริ่มจับแล้วก็เริ่มทำงานนะครับมันก็จะแจ้งเตือนมาต่อว่าระดับน้ำปกตินะครับคือตอนนี้ระดับน้ำเกิน 30% ที่เซนเซอร์ตรวจจับได้นะครับแผ่นโอเคคราวนี้ผมจะเอาค่อยๆเอาแผ่นเป็นตัวแผ่นอะคริลิกนะครับเป็นตัวแผ่นอะคริลิกนะครับใหญ่ๆถ้าไปใช้มือมันก็ได้นะครับแต่มันอาจจะหลุดเซนเซอร์ได้นะครับก็ผมใช้แผ่นอะคริลิกในการเทสก็เหมือนว่าเราเอาหัวเซนเซอร์ทิ่มลงระดับน้ำประมาณนั้นนะครับนี่ผมจะค่อยๆเริ่มเข้าใกล้ปึ๊บประมาณระดับ30เซน30เซนพอมีของเซนเซอร์มันตรวจจับได้มันจะขึ้นเลยนะครับขึ้นในไลน์อย่างเดียวนะครับเตือนระดับน้ำห่างจากเซนเซอร์30เซนนะครับซึ่งวัดจริงๆมันก็จะได้30เซนนะครับบวกลบไม่เท่าไหร่ผมลงมาอีกนะครับก็จะเป็น20เซนนะครับแต่ถ้าผมเอาขึ้นปุ๊บอันนี้ผมเอาออกแล้ว30เซนปุ๊บระดับน้ำปกตินะครับมันก็จะค่อยๆถอยไปการแจ้งเตือนมันก็จะค่อยๆห่างขึ้นนะครับประมาณนี้สังเกตดูที่ตัวกล่องจะไม่มีการแจ้งเตือนใดๆนะครับเมื่อกี้นี้เพราะว่าระดับน้ำยังไม่ถึง 10% 10เซนนะครับคราวนี้ผมจะลองปิดตัวเซ็นเซอร์เลยนะครับประมาณนี้นะครับถ้ามันต่ำกว่า10เซนเมื่อไหร่นะครับเซนเซอร์ตัวบูสเตอร์กับตัวสัญญาณไฟจะเริ่มทำงานมีเสียงนะครับมีเสียงสัญญาณแล้วก็เป็นไฟแจ้งเตือนแบบนี้นะครับเป็นจังหวะพอเราออกปุ๊บมันก็จะดับนะครับผมแต่ตัวสัญญาณไฟเนี่ยจะขึ้นเฉพาะตอนระดับน้ำถึงหน้าเซนเซอร์10เซนนะครับ20เซน30เซนแจ้งเตือนทางไลน์นะครับแต่เมื่อ10เซนเมื่อไหร่นะครับถึงจะแจ้งเตือนที่ตัวไฟ LED ที่กล่องนะครับสังเกตดูที่ไลน์มันก็จะเด้งขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับตามระดับน้ำที่มันจับได้นะครับปุ๊บผมขึ้นมาอีกปุ๊บขึ้นมาอีกมันจะแจ้งเตือนแค่ระดับละครั้งนะครับมันจะไม่แจ้งเตือนทีๆนะครับคือระดับน้ำจับระดับน้ำได้ระดับหนึ่งนะครับผ่านช่วงระดับหนึ่งมันก็จะแจ้งเตือน1ครั้งผ่านช่วงระดับหนึ่งจาก30ไป20จาก30ไปปกติก็จะแจ้งเตือนแค่ครั้งเดียวนะครับมันจะไม่แจ้งเตือนแบบรัวๆนะครับแต่ถ้า10เซนเมื่อไหร่ก็ไฟติดนะครับระดับน้ำห่างจากเซนเซอร์10เซนนะครับในไลน์ก็จะแจ้งบอกเรื่อยๆโอเคก็ประมาณนี้นะครับการทำงานก็เดี๋ยวตัวนี้ผม
ให้ลูกค้าส่งตัวชื่อ Wi-Fi กับตัวรหัสมานะครับเพื่อที่จะไปเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่จุดนั้นนะครับแต่ตัวไลน์ตัวอะไรไม่ต้องไปยุ่งเลยนะครับขอแค่ชื่อกับ Wi-Fi ถูกต้องก็เชื่อมต่อทำงานได้เลยนะครับโอเคส่งงานเรียบร้อยนะครับตัวนี้โปรเจกต์เครื่องแจ้งเตือนระดับน้ำวัดระดับน้ำนะครับด้วยเซ็นเซอร์อุลตราโซนิกมีไฟสัญญาณเตือนสัญญาณเสียงแจ้งเตือนที่กล่องนะครับแจ้งเตือนระดับน้ำ3ระดับแจ้งเตือนผ่านไลน์นะครับ